วัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์ผ่าฝนตกรถติดมาวันนี้นะครับก็วันนี้ทาง UH ก็ได้รับเกียรติมากนะครับที่ได้ต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับโดยหัวข้อวันนี้จริงๆเราเริ่มคุยกันข้างในนะครับว่าตอนนี้พอเราเป็น provider ด้าน Digital Infrastructure เรามีโจทย์เรื่อง AI ช่วงหลัง AI เป็น Top Trend นะครับแล้วก็มันจะวนกลับมาธีมตั้งแต่เราทำ Digital Transformation แล้วว่าความสำคัญของข้อมูลนะครับเรื่อง Privacy ของข้อมูลเราจะ handle มันยังไงนะครับแล้วโจทย์วันนี้คือในโลกแห่ง AI เนี่ยที่มันมีตัวหุ่นยนต์ Machine Learning ตัวเนี้ยที่มันเข้ามาอยู่ในบทบาทชีวิตของพวกเราทุกคนทุกวันนะครับเรารู้จักมันแค่ไหนแล้วเราป้องกันมันได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญนะครับมีท่านอาจารย์ไพบูลย์นะครับผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของ PDPA Data Privacy นะครับมาให้อินไซต์เรานะครับว่าในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วกว่าเดิมเร็วขึ้นทุกวันเนี่ยเราจะรู้ตัวแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงของเรายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะมีแชร์ use case ต่างๆแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยเดี๋ยวทาง UAH เองนะครับแล้วก็มีการคิดในมุม solution นะครับว่าเวลาเราพูดถึง AI เราพูดถึง Data เราพูดถึง Governance พูดถึง PDPA เราควรจะ take action ยังไงเพราะว่าโจทย์มันใหญ่มากเราจะเริ่มยังไงก้าวแรกที่ถูกต้องของเราคืออะไรนะครับเดี๋ยวก็จะมีมาแชร์เรื่องนี้ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับมาแนะนำตัว UAH ในบริบทใหม่นะครับ UAH เราตั้งแต่ต้นปีนะครับเรามีการควบรวมบริการเราเดิมเป็นผู้ให้บริการด้าน connectivity อยู่แล้วนะครับ data center เรามีบริษัทลูกชื่อ Cloud HM เป็นผู้ให้บริการ multi cloud นะครับปีนี้เราถือโอกาสควบรวมกลุ่มที่เป็น cyber security business นะครับแล้วก็ application และ data business เข้าด้วยกันเพื่อให้เราสามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเราที่เป็น one stop service ได้จริงๆนะครับแล้วด้วย experience ที่เราร้อยเรียงตั้งแต่ฐาน infrastructure ขึ้นมาถึง application เราเลยเห็นทั้งความเสี่ยงและ opportunity นะครับในโลกของ AI transformation data privacy ที่วันนี้เราอยากจะมาแชร์กันนะครับวิชั่นของ UAH นะครับเราอยากให้เน้น2คำนะครับแล้วเราพูดกันทุกวันว่า UAH คือใครเราทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ1คือคำว่า trust นะครับ2เราคงเป็น service provider เรารู้นะครับว่าการ navigate digital transformation ยุคนี้มันยากมากเรามี vendor เข้ามามากมายมีเทคโนโลยีใหม่โผล่มาทุกวันโดยเฉพาะตอนนี้ยุค AI จะมีบริษัท AI เกิดใหม่ทุกวันนะครับทีนี้สิ่งที่เราหรือผู้ประกอบการไทยเจอคือมันเมสซี่มันเยอะมากทำยังไงนะครับการที่ UH อยู่คู่กับพาร์ทเนอร์เรามากว่า20ปีจะเข้า30ปีเนี่ยเราคงยึดมั่นคำเดิมว่าเราต้องการ build trust นะครับเป็นพาร์ทเนอร์ที่แท้จริงในการทำ transformation ของพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วยังคงเป็นโหมดของ service provider เพื่อแบ่งเบาภาระนะครับให้พี่สามารถ transform ขับเคลื่อนองค์กรได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับตอนนี้พอเรารวม4 offering ของเรานะครับเราเปิดตัว5บริการอย่างแรกเลยคือ enterprise connectivity นะครับเรา build in เรื่อง security เข้าไปในโจทย์ของ connectivity นะครับเราช่วยในการ scale up speed down speed ตาม use case หรือตามความต้องการของลูกค้านะครับอย่างที่2 multi cloud เราเกิดมาจากการให้บริการ local cloud sovereign cloud ทุกวันนี้โจทย์ของการ transformation ซับซ้อนมากขึ้นนะครับเรามี player จากต่างประเทศเข้ามาไม่ว่าจะเป็น AWS Google Microsoft หรือค่ายจากจีนพวก Huawei นะครับโจทย์คือแล้วในฐานะองค์กรเราใช้อันไหนดีนะครับคำตอบที่เราเจอคือจริงๆองค์กรควรจะ consider การใช้ cloud ทุกแบบทุกเจ้าไม่ว่าจะเป็นพวก hyperscaler อย่างพวก AWS นะครับหรือ local cloud หรือ even การทำ private หรือ on premise
ให้ได้เพราะแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียแล้วที่สำคัญสุดสำหรับผู้ประกอบการคือเราจะ control cost กับ flexibility ของเราจะ balance มันยังไงนะครับเราก็มาให้เป็นพาร์ทเนอร์ในการช่วยพิจารณา journey ในการ migrate to cloud ตรงนี้อย่างที่3เรื่องของ cyber security นะครับเดิมเรามองว่า cyber security เป็น add on เป็นสิ่งที่เราต้อง invest เพิ่มวันนี้เราพลิกโจทย์เรารู้สึกว่า cyber security is a must นะครับทุกๆการเคลื่อนไหวในองค์กรเราตอนนี้พออยู่ในโลกดิจิทัลมันมีความเสี่ยงเรื่อง cyber security มากขึ้นทุกวันนะครับเราเห็นข้อมูลการโจมตีไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศเข้ามาเรื่อยๆนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่วิชั่นของ UAH คือเราต้อง embed cyber security ในทุกๆการบริการของเราและเป็น must solution ที่เรา work กับทางลูกค้านะครับอันที่4เรื่อง data AI transformation ทำไมถึงเป็น data and AI เพราะ data คืออาหารของ AI ใช่ไหมครับเราได้รับ buzzword ว่า AI ทุกคนอยากทำ AI หลายๆครั้งเวลาเรากลับมาเป็นองค์กรระดับ enterprise เนี่ย obstacle แรกที่เราเจอคือความพร้อมของ data ผู้บริหารต้องการมี AI use case นะครับแล้วหลายๆเคสมันไปจบที่โครงการทำพวกแชทบอทที่ต่อยอดไม่ได้เพราะพื้นฐาน foundation เราไม่พร้อมนะครับเราจึงตั้งทีมที่โฟกัสเรื่องของการทำ digitize data cleansing data แล้ว data foundation เพื่อรองรับ use case ของ AI ให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วท้ายสุดเรารู้ครับว่าโจทย์ IT มันมีใหม่มาทุกวันมันบริหารยากเราจึงมีทีมที่ทำ managed service ที่ครอบคลุมตั้งแต่ขา connectivity security cloud application นะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและให้พี่ๆสบายใจว่าเรามีการบริการที่ได้มาตรฐานส่วนพี่ๆที่เป็น expert ใน industry แต่ละอันโฟกัสอย่างเดียวครับทำยังไงให้ธุรกิจของพี่ competitive เราไม่ต้องมาห่วงเรื่องของ digital infrastructure ข้างหลังบ้านพี่นั่นคือ goal ของเรานะครับUAH เราอยู่คู่บริษัทในประเทศไทยมากว่าเกือบ30ปีนะครับปัจจุบันเรามีพอร์ตลูกค้ารวมกันประมาณ 5,000 รายทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับเราเป็นเจ้าของ infrastructure ในประเทศและระหว่างประเทศรวมถึงdirect connect ไปยัง data center ของ hyperscaler นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถกำหนดเรื่องของ SLA การให้บริการพี่ๆได้นะครับรวมทั้งเรื่องของ security เรื่องการดีไซน์ยังไงให้พี่ถูกได้ใช้งานบริการ Digital Service บน SLA ที่เป็น Enterprise Grade นะครับนี่กลุ่มลูกค้าเรานะครับทีนี้ถามว่า role ของ data privacy หรือ privacy ในยุค AI มีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ AI ไม่ใช่เรื่องใหม่ต่อไปนะครับจริงๆโจทย์ AI มันเข้ามาในประเทศเรานานมากแล้วแต่อาจจะยังไม่ถูกเรียกว่า mass adoption นะครับจนเราได้มีการ launch พวก ChatGPT Gemini เข้ามาในตลาดเราก็จะเริ่มเห็นว่าทุกคนทุก generation เริ่มคุยกับ AI เริ่มใช้ AI ในชีวิตประจำวันนะครับแต่ในมุม industrial เนี่ยเราเห็นแล้วว่ากลุ่มแบงก์เอา AI มาทำเรื่อง fraud detection นะครับกลุ่ม healthcare เริ่มมีการใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์เริ่มทำ diagnosis นะครับโซเชียลมีเดียเพราะว่ามันรันบน data first อยู่แล้วการทำ personalization นะครับวันนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ได้ปิดการฟังจากมือถือมันอาจจะมีท็อปิกบางอย่างที่ไปทริกเกอร์วันนี้พี่ถ่ายฟีด Facebook มันก็จะเจอแอดของ UAH นะครับวันนี้เราจะพูด UAH เยอะๆมันจะมีแอด UAH ขึ้นใน Facebook ของพี่ๆนะครับรีเทลโจทย์ของรีเทลมันคือเราจะหาของที่ใช่สำหรับคนที่ใช่ยังไงให้เร็วที่สุดนะครับเราเคยมียุคที่ไปออนไลน์เรามีการทำ Omni Channel โจทย์รีเทลตอนนี้คือเรา connect ทุก Channel ออฟไลน์ออนไลน์เราให้เป็น journey เดียวกันได้ยังไงแล้วเราเห็น unique customer ในทุกๆ Channel ยังไงเพื่อจะ match ของและ demand ให้ได้เร็วที่สุดนะครับเรื่องของ data personal data ทำไมมัน sensitive มากใน AI คือ AI มันเหมือน
มันเหมือนเรามีการจ้างน้องจบใหม่มายัง blank มากมาช่วยทำงานเรานะอันนี้ในมุมของ enterprise use case ใช่ไหมครับการที่เขาจะเป็นผู้ช่วยเราได้เขาก็ต้องรู้ข้อมูลเราเหมือนเรามีเลขาการที่เลขาจะทำงานให้เราได้ดีเนี่ยเขาจะรู้หมดเลยเราออกจากบ้านกี่โมงเราไปรับลูกกี่โมงนะครับวันๆเรามีกิจกรรมอะไรบ้างเราคุยกับใครบ้างเราต้องคุยกับใครบ้าง AI มันเวิร์กเหมือนกันพวกนี้ sensitive personal data ทั้งนั้นเลยที่เราเวิร์กกับเลขานี่ AI จะมาเป็นตัวช่วยเราได้ดีมันก็ต้องรู้ข้อมูลพวกนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าข้อมูลที่เราต้องฟีดให้ AI เนี่ยเอาเป็นแค่ use case เป็น personal assistant เนี่ยมัน sensitive มากนะครับอันที่3นะครับเราจะเชื่อได้ยังไงว่า AI ที่เราเลือกมาใช้ข้อมูลที่เราส่งให้มันไปเนี่ยมันมันเอาไปคำนวณผลที่ไหนมันส่งให้ใครหรือเปล่าข้อมูลนี้กลายเป็นการประกอบoutcome หรือว่าคำตอบให้คนอื่นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็น topic ที่ sensitive มากอย่างที่บอกเราแชร์ sensitive information ในมุมบริษัทเนี่ยมันจะมี use case นะครับว่าโรงงานผลิตยาในฝั่งอเมริกาสิ่งที่มัน sensitive หรือยากสำหรับการออกยาตัวใหม่ทำ R&D มันคือการขอ FDA approval การทำ testing ต่างๆเริ่มมี use case ในการใช้ AI เนี่ยเข้ามาทำ testing แทน process ปกติเดิมยาอาจจะใช้เวลา 2-3 ปีในการออกผ่าน FDA แล้วออกทุกวันนี้มันสามารถออก approval ใน2 อาทิตย์แต่หมายความว่าอะไรข้อมูลที่มันเข้าไปฟีด AI ให้มันช่วยทำงานเนี่ยมันคือ pattern ทั้งนั้นเลยนะครับทำไมยาใหม่ๆมันถึงราคาแพง value ตรงนี้มันคือ pattern ที่มันมีวันหมดอายุนะครับงั้นข้อมูลพวกนี้ leak ไปเมื่อไหร่มันคือความเสี่ยงหรือ value ที่เราทุ่มเททีม R&D expense เข้าไปเนี่ยมันสามารถ leak ถ้าเราไม่รู้มันไปไหนนะครับอันสุดท้ายนะครับผมว่าโจทย์ของเรื่อง privacy security ไม่ได้ต่างกับตอนเราเริ่มคุยเรื่อง digital transformation แต่ว่าความเข้มข้นของมันความยากของมันทวีคูณเพราะ AI มันทำงานเร็วกว่าเยอะนะครับเราเคยอยู่ในยุคที่โอเคnon sensitive เราเอาขึ้น cloud ใช่ไหม sensitive มากๆอย่างข้อมูลภาษีเราบอกยังไงพวกนี้ก็ต้องอยู่ on prem เรายัง control พวกนี้ได้ AI พอเราอัปโหลดปุ๊บมันไปเลยเราไม่รู้มันไปไหนนะครับเราจะรู้ได้ยังไงเราจะ control มันได้ยังไงท้ายสุด trust ในของในตัว application ในตัว AI model engine ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญและที่สำคัญกว่าคือคนในองค์กรเรารู้วิธีการใช้งานมันไหมนะครับอันนี้ก็ยังเป็นพิลล่าที่สำคัญวนกลับมาเรื่อง PDPA นะครับ PDPA เหมือนกันไม่ใช่คอนเซปต์ใหม่นะครับเรามีพวกข้อกฎหมายนะครับเรามีเรื่องของบทปรับของ PDPA ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันวนกลับมาว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น my personal data เนี่ยมันไม่ควรจะถูกเอาไปใช้โดยคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากตัวบุคคลนะครับ AI เหมือนกันมันก็ไม่ควรถูกเอาไปใช้เพื่อเทรน AI เพื่อให้คนอื่นได้ประโยชน์จากข้อมูลของเราความรู้ของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบทบาทของกฎหมาย PDPA ถึงต้องครอบคลุมมาในโหมดของ AI transformation ด้วยนะครับมีข้อกำหนดกำลังจะมีกรอบเรื่องของ AI governance นะครับที่จะมาเหมือนเป็น starting point ให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยสมมติยังไม่รู้แล้วตอนนี้ AI มันถูก adopt กันมากในองค์กรเราจะเริ่มยังไงเราจะตีกรอบมันยังไงจะเข้าใจมันยังไงนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัว AI Act ตรงนี้ออกมาที่จะเป็นช่วยเหมือนเป็นไกด์ไลน์ให้เราพอเฟรมเข้าใจได้ว่าในองค์กรถ้าเราคิดว่าเราจะมุ่งสู่ยุค AI เนี่ยเราควรจะ consider ด้านไหนบ้างเราควรจะมีโรใหม่ๆที่ถูกเซตอัพขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลนะครับแล้วก็drive การใช้งาน AI ยังไงให้มีประสิทธิภาพและถูกต้องนะครับอันที่3นะครับจริงอันที่3อันที่4คล้ายกันนะครับพอมันมีเรื่อง data แน่นอนมันมีเรื่อง accountability องค์กรเราที่หลายๆครั้งเรา process ข้อมูลจำนวนมากนะครับเรารู้ไหมว่าเรา process อะไรเรารู้ไหมว่าเราปิดความเสี่ยงให้เจ้าของข้อมูลยังไงได้บ้างนะครับแล้วเรารู้ไหมเราเอาไปใช้ทำอะไรอันนี้
เรื่อง accountability ไม่ได้หลุดออกจากตัวองค์กรนะครับแล้วแน่นอนในองค์กรที่เราเห็นนะครับหลายๆองค์กรยังไม่ชัวร์ว่าเราจะต้องเซตอัพหน่วยงานทีมงานที่จะมากำกับดูแลเนี้ยเป็น dedicate หรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการคุยว่าบทบาทของคนที่ต้องดู PDPA เนี่ยเดิมเราจะมี DPO นะครับวันนี้ในภาพของ AI เราใช้คนเดิมได้ไหมเราต้องมีตั้งคนใหม่เข้ามาไหมนะครับขอเข้า use case นะครับเร็วๆสัก3 use case OpenAI บริษัทที่อยู่ข้างหลัง ChatGPT ที่เราใช้กันทุกคนในที่นี้ใครใช้ ChatGPT บ้างไหมครับมีไหมครับขอยกมือโอเคเพราะฉะนั้นเรารู้จัก OpenAI เนาะเป็น leader ด้าน AI ตัว GPT แล้วกันนะครับทีนี้เวลาเราใช้ ChatGPT เรารู้ไหมว่าเวลาเราพิมพ์ข้อมูลถามมันไปหรือเราอัปโหลดไฟล์มันไปเนี่ยมันไปที่ไหนมันไปเทรนที่ไหนพอทราบไหมครับมันเหมือนมันจะมีสมองกลางตัวหนึ่งที่อยู่บนคลาวด์นะครับเราจะส่งข้อมูลทุกอย่างที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยไปสอนมันว่าเวลามีคำถามพวกนี้มันจะคอยเดาออกมาว่าเราอยากฟังอะไรไอ้ engine algorithm ข้างหลังมันพยายามเดาตัวหนังสือและคำต่อไปในการออกมาเป็นไอ้คำตอบให้เราเพราะฉะนั้นความแม่นยำพวกนี้มันก็เอาจากข้อมูลแหละครับว่าเราเคยถามอะไรไปเราเคย agree หรือ disagree กับมันมีข้อมูลอะไรที่มันดึงมาจาก public source ได้หรือบางครั้งมันมีการขาย private source เข้า public source นะครับเพื่อมาเรียนรู้ว่าผมจะเดาคำตอบอะไรให้คุณดีนั่นคือโจทย์ของ ChatGPT นะครับใน AI เราจะเจอคำว่า hallucination เยอะมากนะครับด้วยคอนเซ็ปต์มันเหมือนกันเลยผมนึงบอกว่ามันเหมือนเราเจอเพื่อนคนหนึ่งที่มันแถเก่งมากๆเราไม่รู้หรอกว่ามันไปเอาข้อมูลมาจากไหนแต่มันจะตอบเราให้ได้นะครับข้อเสียของ AI คือพอมันได้ mass adoption นะครับในการ mass adoption มันมีพวกที่มีข้อมูลที่ถูกต้องและมีข้อมูลที่ผิดใช่ไหมครับมันมาผสมกันแล้วมันก็จะคือคำตอบที่เราได้จากมันนี่แหละนั้นยิ่งคนใช้เยอะหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ในการเกิด hallucination มันยิ่งเยอะนะครับโดยเฉพาะถ้าเรากรองข้อมูลกรองคำตอบมันไม่ดีเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราเจอแล้วก็เหมือนเป็นเพนพอยท์ที่คุยกับพี่ๆที่เริ่มรับน้องเด็กนักศึกษาใหม่ๆเข้ามาคือเด็กมันใช้ AI เก่งมากเลยอะแต่เด็กมันดักไม่ถูกเลยว่า AI ที่มันใช้มันให้คำตอบถูกหรือเปล่ามันแปะมาให้เลยมันไม่มีการกรองนะครับไอ้นี่ก็เป็นข้อเสี่ยงความเสี่ยงนะครับตัวเคสของ OpenAI เนี่ยมันมีเคสที่กลายเป็น legal lawsuit แล้วเกิดมาเป็นเงินที่ต้องจ่ายนะครับเนื่องจากมันมีการดึงข้อมูลของบุคคลขึ้นไปประมวลผลแล้วมันไม่สามารถตอบได้นะครับว่ามันเอาไปทำอะไรบ้างเอาไปใช้ use case หรือเอาไปประกอบธุรกิจอะไรบ้างก็จะเริ่มมีโจทย์พวกนี้ question เข้ามาเยอะนะครับเรื่องของข้อมูล sensitive เช่นอายุไม่ถึง consent data ขึ้นไปไหมพวกนี้พอตอบไม่ได้ครับมันเป็น risk ของข้อมูลส่วนบุคคลเราเอง risk ขององค์กรนะครับแล้วก็คนที่เอาไปใช้ด้วยเหมือนกันว่าข้อมูลตรงนี้เราเชื่อถือได้ขนาดไหนอีกเคสหนึ่งนะครับคือเรื่องของการเก็บข้อมูล biometric เช่นทุกวันนี้เราใช้ mobile banking ทุก 50,000 บาทเราจะต้องเจอสแกนหน้าใช่ไหมครับทีนี้เทคโนโลยี facial scan มันมาก่อนพวก ChatGPT เราเคยถามไหมครับว่ามันสแกนหน้าเรารูปเนี่ยมันเก็บไปไหนนะครับมันใช้ยังไงแล้วมันรู้ได้ยังไงว่ามันถูกต้องดีบริษัทเรามีทำ engine ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามคิดว่าทำยังไงให้มันสามารถฟังก์ชันได้บวกกับไม่ขัดกฎพวก PDPA นะครับมันก็จะมีเรื่องของเก็บรูปไปเราไม่เก็บมีการปิดตาปิดข้อมูล sensitive ใช่ไหมครับหรือว่าพวก biometric data พวกนี้เราจะเจอตอนเราสมัครพวกโครงการทางรัฐภาครัฐทั้งหลายใช่ไหมครับอัปโหลดบัตรประชาชนมีถ่ายรูปหน้าพวกนี้เราเคยถามไหมครับว่ารูปพวกนี้มันเอาไปใช้ทำอะไรอีกมุมนึงพอมันมีรูปหน้าพวกนี้เวลา compare ว่าถูกผิดนะครับ
เวลาที่มันบอกว่าข้อมูล accurate ถูกต้องอันนี้คือใบหน้าของคุณกับอันนี้ไม่ใช่ใบหน้าของคุณมันเอามาจากไหนข้างหลังมันมี AI engine นะครับที่ถูกเทรนไว้ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยโมเดลที่ accurate ที่สุดของประเทศไทยจะมาจากจีนเพราะว่า sample size มันเยอะเป็นผิวคุณเอเชียนหน้าตาเอเชียนเนี่ยมันบอกได้เลย2คนนี้ไม่เหมือนกันนะครับเหมือนผมกับน้องชายหน้าตาคล้ายกันแต่ว่า AI มันบอกได้ไม่เหมือนกันตอนนั้นมันมีโจทย์ยากขึ้นมาอีกอันนึงคือลูกค้าพอดีมีลูกค้าชาวต่างชาติมีคนแอฟริกันอเมริกันเอนจินจีนเพี้ยนทันทีเลยเหมือนกันนะครับเราจะเห็นข่าวไอ้พวก autonomous driving ที่มันใช้พวก facial recognition จับหน้าคนเวลาขับรถเพื่อ make sure ว่าไม่ได้หลับมันเพิ่งมีข่าวไม่นานมานี้ที่เป็นเรื่องฮือฮาคือมันไป detect คนจีนว่ามันหลับตลอดเวลาแล้วมันขึ้น alert ตลอดเวลาเพราะมันใช้ engine สมองที่เทรนโดยหน้าคนอเมริกันตาโตผิวขาวพอมันเจอคนเอเชียนปั๊บมันบอกว่าไอ้นี่หลับตาอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันเป็น sensitive engine ข้างหลัง AI ที่เราควรจะศึกษาและเข้าใจมันนะครับเรื่อง Spotify มันเก่งมากในการบอกว่าวันนี้คุณอยากฟังเพลงอะไรคุณชอบเพลงอะไร recommend พวกนี้แต่ data ข้างหลังมันเอาของเราไปเยอะมากนะครับมันรู้กระทั่งว่าเฮ้ยเนี่ยมันสามารถ push เพลงใหม่มาให้เราฟังได้ตลอดเวลาแล้วข้างหลังมันมี money making mechanism อะว่ามันจะ push ให้ใครอะไรให้ใครเราเอาเพลงไปขึ้น Spotify จะทำยังไงให้เพลงเราได้ notice มันรันบน data มันคือ money นะครับไอ้พวกนี้มันก็ sensitive เหมือนกันแล้วมันเอาข้อมูลเราไปทำอะไรบ้างเวลาเรากดว่าเราชอบเพลงนี้ไม่ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้ไม่ชอบเพลงนี้เราก็ควรจะ aware นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มันจะเป็นแอปพลิเคชันที่เรา as a user เจอนะครับแล้วเราก็มันจะเกิด question แหละครับในมุม security ในมุม data ว่ามันเอาข้อมูลเราไปทำอะไรทีนี้กลับมาในมุมของ enterprise สิ่งที่ต้องพิจารณาคืออะไรนะครับทุกวันนี้พอเราได้โจทย์จากผู้บริหารโจทย์จากบอร์ดบอกว่าเราต้องไปในยุค AI ทุกคนเร่งเลยครับมีหลายหน่วยงานบอกว่างั้นเราแจกไลเซนส์ ChatGPT ให้พนักงานทุกคนสร้าง awareness ก่อนเห็นนะความเสี่ยงมันมา exponentially ทันทีถึงแม้บอกว่าไลเซนส์200เหรียญต่อคนมันใช้ไม่ยากหรอกเราบอกเทรนนิ่งแต่คนยังเป็นคนนะครับส่วนใหญ่ข้อมูล PDPA ข้อมูลที่มันลีกมันไม่ได้จะมาจากระบบมันมาจากคนทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น movement ไปสู่ AI โดยที่เราไม่เตรียมใจเตรียมตัวเตรียมกระบวนการน่ะมันคือความเสี่ยงองค์กรที่เราห้ามไม่ได้ท้ายสุดเป็นพนักงานเรา subscribe พวกนี้ให้เขาเวลามีอะไรรั่วออกไปบริษัทมีความเสี่ยงนะครับเรื่องของมันจะมีเคสแบบเริ่มเอา AI มากรองพวก candidate HR ใช่ไหมครับเพนหนึ่งของ HR คือเวลาได้รับโจทย์ recruit มามันจะมี CV มาเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยเราจะกรองยังไงเพื่อให้ได้ best candidate พวก repetitive job พวกนี้ก็เลยมีการคิดว่าเอา AI มาจับนี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเราไม่รู้เพราะ AI เราไม่ได้เป็นคนสร้าง engine มันเองเราเป็น user ของมันใช่ไหมครับเราพยายามตั้งกรอบตั้งขอบเขตให้มันแต่ท้ายสุดเราไม่ได้เป็นคนสร้างพวกนี้มันเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่ากล้องจับหน้ารถมันคิดว่าคนเอเชียนหลับตาหลับตลอดเวลาเหมือนกัน use case ที่มันเกิดขึ้นสำหรับ HR เนี่ยมันมีการสิ่งที่เรียกว่า bias กรอง candidate ออกมาเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับว่ากลุ่มนี้ที่เราถือว่าเป็น candidate ที่ดีแล้วมันก็ reject candidate อื่นๆทั้งหมดเลยนี่พอพลิกกลับมามุมเราจ้างพนักงานนะครับใช่เราอยากมีการกรองแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยคำถามคือเราจะตัดสิทธิ์ candidate พวกที่มันโดน AI คิดว่าไม่เหมาะเนี่ยออกไปจากการพิจารณาไหมนะครับอันนี้ฝั่ง HR เองที่จะเอาครูพวกนี้มาใช้ก็ต้องเข้าใจโจทย์นี้เหมือนกันว่าของที่เราเอามาใช้มันมี bias อะไรไหมนะครับเรื่องของ sensitive data เราคุยไปแล้วนะครับเรื่องของ reputation เรื่อง PDPA ก่อนหน้านี้เรามีการคุยมีการออกกฎหมายสิ่งที่ทำให้
อาจจะไม่ได้ถูก drive เรื่องความเข้มข้นอาจจะเป็นเรื่องของการปรับใช่ไหมครับเราได้ยินมาตลอดแหละข้อมูลส่วนบุคคลของหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มีการลีกเข้าไปในตลาดแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเงียบใช่ไหมครับ PDPA เราคุยกันมาน่าจะ 5-6 ปีแล้วทุกวันนี้ไอ้เคสที่เราเคยได้ยินเห็นข่าวเกิดอะไรขึ้นกับมันมีใครตามข่าวมีใครรู้ไหมอันนี้เดี๋ยวผมรอท่านอาจารย์ไพบูลย์มาช่วยเป็นคนตอบนะครับแต่ว่าพวกนี้เราเห็นในต่างประเทศแล้วเราเห็นในประเทศแล้วว่าอย่างน้อยบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเริ่มโดนกำกับนะครับว่าต้องมีมาตรการแล้วเรื่อง reputation risk พวกนี้มันหมายถึง1คือค่าปรับ2ในบริษัทที่อยู่ในตลาดเนี่ยมันอาจจะหมายความถึงการ downgrade rating ของบริษัทได้นะครับซึ่งพวกนี้มันมี monetary value ที่ชัดเจนว่าทำไมเราต้องถึงให้ความสำคัญมันนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับ governance ไม่ได้ต่างอะไรกับเราทำ data governance แต่ว่าเราต้องเข้าใจมันเราต้องทำมันอย่างจริงจังนะครับวันนี้ผมได้ยินคร่าวๆว่าการกำกับดูแล PDPA กลับมาเข้มข้นอีกรอบเริ่มมีข่าวบริษัทที่โดนปรับเป็นหลักล้านนะครับแล้วโดนปรับกันจริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้สำคัญมากในมุม enterprise use case ของ AI 1เราต้องเข้าใจนะครับ2เราต้องรู้ว่าเราต้องกำกับควบคุมมันยังไงนะครับ3เราปิดช่องโหว่ยังไงและ4ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราจะ take action ยังไงนะครับเพราะต้องบอกว่าข้อมูลลีกมันลีกได้ทุกวันมันเป็น human นะครับถ้าไม่ใช่เป็น external เข้ามาอีกแกนหนึ่งเรามีการให้บริการเรื่องของ cyber threat หมายความว่าเราเห็นในมุมแฮกเกอร์มองเข้ามาในบริษัทนะครับแล้วเราเห็นว่าแฮกเกอร์พวกนี้มันเก่งมากมันมีวิธีใหม่ๆทุกวันนะครับที่จะเอาข้อมูล sensitive ของเราเนี่ยออกไปใช้ออกไปเรียกค่าไถ่ข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ evolve มันยังไงแล้วเรา cover ความเสี่ยงทั้ง4แกนมันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีการ cover เรื่องนี้ท้ายที่สุดนะครับผมอยากให้มองว่า AI ยังมีประโยชน์นะครับ AI มันสร้าง efficiency สร้าง productivity ได้สูงมากมันช่วยให้เราทุ่นแรงการทำงานได้เยอะมากแต่เราจะผสมผสานเรื่อง AI เรื่อง data เรื่อง security เข้ามาเป็นเรื่องเดียวกันได้ยังไง1คือเราอย่าแยก conversation นะครับหลายๆองค์กรผมจะเห็น set up ทีม AI มาเลยแล้วก็เป็น AI developer เป็น use case เป็น business ล้วนวิ่ง speed 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนทีม compliance ทีม security จะคอยอยู่ข้างหลังนะครับนานๆทีจะโดนเรียกไปปรึกษาจริงๆคอนเซปต์คือเราอยากให้2ทีมนี้ work คู่กันนะครับ governance ทุกคนควรจะเข้าใจว่าเราจะใช้ AI อย่างถูกวิธีอย่างปลอดภัยยังไงเราจะ drive transformation ยังไงให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ comply กลับมาว่าทีมที่กำกับดูแลเหมือนกันเราก็ไม่อยากสร้างทีมที่กำกับดูแลที่ตั้งกำแพงอย่างเดียวจนธุรกิจมันขยับตัวไม่ได้ทีมกำกับดูแลก็ไม่ได้อยากสร้างกำแพงนะครับทุกคนอยากให้ธุรกิจประสบความสำเร็จหมดแต่2ทีมนี้ต้องคุยกันต้องเวิร์กกันเป็นทีมเดียวกันนะครับเรื่องที่2คือการ involve เรื่อง security PDPA มักจะมาตอนท้ายเหมือนแต่ก่อนเราดูเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับเราเอา user requirement เราเริ่มทำ MVP เราสร้างเรา deploy ขึ้นไป test แล้วจังหวะก่อนที่เราจะเอาลง production เราถึงจะเรียกทีม security เข้ามา VA pen test ให้หน่อยอันเนี้ยความยากคืออะไรครับหลายๆครั้งเราจะเจอว่าพอมัน VA pen test ตอนปลายทางกลุ่มนี้จะบอกว่าไม่พี่ต้องกลับไปแก้ใหม่หมดเลยแล้วมันคือ reinvestment เสียเงินเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้น involve security involve เรื่อง data privacy ตั้งแต่จังหวะ get requirement ตั้งแต่จังหวะว่าเราจะออกแบบทำอะไรเพื่ออะไรแล้วต้องใช้อะไรบ้างเพื่อจะประหยัดเวลาและเงินที่ไปเจอตอนท้ายนะครับอันข้อที่3นะครับผม encourage เรื่องของ knowledge sharing มากๆบางครั้งโดเมน PDPA หรือโดเมนเรื่องของ security เป็นเหมือนหลุมดำในองค์กรที่รู้แหละว่าสำคัญแต่ไม่มีใครเข้าใจว่ามันคืออะไรทุกคนเข้าใจว่าเจอแล้วจะโดนปรับตลอดเวลาเจอแล้วจะโดน
เพ่งเล็งโดนผู้บริหารเรียกไปคุยตลอดเวลาแต่ความจริงมันมีวิธีแก้เราแค่ต้อง bridge 2 โลกให้เข้าไปเป็นโลกเดียวกันนะครับให้ทุกคนมีอย่างน้อย minimal knowledge ที่มัน acceptable เพียงพอที่เราจะสามารถคุยภาษาเดียวกันได้นะครับก็เดี๋ยวผมน่าจะเหลือเวลาสัก2 นาทีอันนี้ผมสรุปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ AI Data Governance มันคือคำเดียวกันนะครับวันนี้ที่มาพูดที่อยากจะมาแชร์ในมุมของ UAS เนี่ยเรามองว่า security must come first security is a must ในการทำ transformation ในทุกๆแกน AI ก็เป็นหนึ่งในแกนนั้นนะครับเราต้องเข้าใจว่าวันนี้จะมีคุยเรื่อง solution มันไม่มี one size fit all solution สำหรับ security บริษัทอาจจะลงทุน5 ล้านแล้วได้ security ที่เพียงพอหรือบริษัทอย่างธนาคารลงทุนเป็น100 ล้านเพื่อให้ได้ security ที่เพียงพอพวกนี้มันอยู่ที่ว่าเรากับพาร์ทเนอร์เราครับเข้าใจจูนโจทย์ทั้งโจทย์ธุรกิจโจทย์ความเร็วและโจทย์บัดเจ็ตกันยังไงเพื่อให้มันครอบคลุมเพียงพอในแต่ละเฟสเราไม่จำเป็นต้องตุ้ม Big Bang ลง investment ใหญ่ๆนะครับเราสามารถทำเป็น process ที่ค่อยเป็นค่อยไปโดยเวิร์กกับทางทีมพาร์ทเนอร์หรือทางทีมที่ปรึกษานะครับบอกว่าเรามีบริบทเท่านี้ทุกคนเข้าใจนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่และเรื่องซับซ้อนนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมก็น่าจะโดนตัดไมค์เร็วๆนี้นะครับก็ผมฝากประมาณนี้นะครับ AI Data Governance มันคือ single thing นะครับทุกคนจำเป็นต้องเข้าใจและทุกคนจำเป็นต้องให้ความสำคัญส่วน UAH เองเราก็มาในบท Trusted Partner ของพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีทีมที่ปรึกษานะครับที่อาจจะคุ้นเคยคุ้นหน้ากันอยู่แล้วก็อาจจะ drop by ถามได้นะครับว่าเรามีปัญหาอย่างนี้ทำยังไงดีนะครับแล้วเราก็หวังว่าจะได้ร่วมงานนะครับแล้วก็ได้ช่วยพี่ๆทุกคนใน journey ในการทำ AI transformation ครับขอบคุณครับ